วันนี้ผมมีเป็นชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่จากการได้ใช้กินเรียบร้อยแล้วก็นำมาล้างนะครับผมว่ามันเป็นวัสดุปลูกที่ดีมากเลยนะครับผมเป็นพลาสติกครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวผมจะนำมาปลูกเป็นต้นสะระแหน่โดยการเพาะชำนะครับใส่ลวดสำเร็จรูปนะครับลวดแขวนครับใช้ประโยชน์จากตัวชามบะหมี่ครับผมโอเคครับติดตามชม